สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของนอร์เวย์อีกที่หนึ่งนะคะ ที่นี่ชื่อไครลันเคิร์กนะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมีเรือยอชท์มีเรือนักท่องเที่ยวนะคะ มาล่องเรือกันตอนนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่เล็กน้อยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจอดเรือจอดรถกันตรงนี้ค่ะกำลังวนหาที่จอดรถนะคะ ไม่มีเลยค่ะเต็มเราต้องขึ้นไปจอดตรงริมถนนข้างบนค่ะอันนี้เป็นน้ำตกนะคะที่ไหลลงมาจากภูเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะคะตรงนี้น้ำนี้ก็ไหลลงมาจากด้านบนนั้นนะคะเรายังมีคลิปภาพวิวสวยๆอีกหลายคลิปนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะเดี๋ยวเราก็จะขับรถขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่
ค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะขับรถขึ้นมาข้างบน สวยงามมากค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ